Wow!ยำปลาทูของเราสูตรไม่ใส่น้ำปลาค่ะสำเร็จแล้วมาชิมกันพริกอร่อย
ใบบัวบกนะคะอร่อยมากก็มะเขือเทศราชินีค่ะแกเนี่ยลองทำตามดูนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ